สวัสดีค่ะ Easy Food by ชยาค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำ 2 layer cheesecake ค่ะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำน้ำร้อนไปใส่ในภาชนะนะคะแล้วก็นำถ้วยที่ใส่ชีสค่ะวางลงไปจากนั้นใส่เนยและนมสดค่ะจากนั้นให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมทั้ง3อย่างจนละลายและเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเมื่อคนจนส่วนผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ให้นำชามออกจากภาชนะที่รองน้ำร้อนนะคะจากนั้นให้เราทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะโดยเราจะใช้ไข่สดใหม่นะคะเป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะเมื่อแยกเสร็จแล้วเราจะนำไข่แดงมาผสมในส่วนผสมของชีสเค้กเนยแล้วก็นมนะคะเราจะใส่ทีละ1ฟองนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้คนให้เข้ากันได้ง่ายค่ะใส่ไข่แดงทั้งหมด4ฟองแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราจะไปเตรียมร่อนแป้งใส่ค่ะร่อนแป้งเค้กลงในส่วนผสมนะคะจากนั้นให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเราจะคนส่วนผสมของชีสเนยนมแล้วก็ไข่แดงและแป้งนะคะให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นเราจะแยกส่วนผสมออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะคะส่วนหนึ่งเราจะนำไปผสมกับโกโก้เมื่อแยกได้แล้วให้นำโกโก้มาร่อนใส่ลงในส่วนหนึ่งค่ะร่อนจนหมดแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เป็นเนื้อเนียนจากนั้นเราก็จะพักส่วนผสมของชีสไว้ค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเราใช้ไข่ขาวเป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะเป็นไข่ไก่สดใหม่เบอร์2ค่ะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบจากนั้นใส่น้ำมะนาวค่ะจากนั้นให้ใส่น้ำตาลโดยเราจะแบ่งใส่ทั้งหมด3ครั้งนะคะตีให้ไข่ขาวเป็นสีขาวนวลขึ้นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดอ่อนนะคะทุกครั้งที่แยกไข่แดงและไข่ขาวให้ดูนะคะว่ามีไข่แดงติดมาในไข่ขาวไหมนะคะถ้ามีติดมาต้องเอาออกนะคะพอตั้งยอดแบบนี้แล้วเราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะพอตีไข่ขาวเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ขาวไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงนะคะให้แยกไข่ขาวเป็น2ส่วนเท่าๆกันค่ะส่วนหนึ่งให้นำไปผสมกับชีสเค้กชีสเค้กอันนี้ที่ไม่ได้ใส่โกโก้เข้าไปนะคะก็จะเป็นรสชาติปกติค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ชีสเค้ก2ชั้นนะคะเราจะเป็นชีสเค้กรสชาติปกติส่วนอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะนำชีสเค้กรสช็อกโกแลตนะคะมาผสมกับไข่ขาวที่เราตีไว้ที่เราแบ่งครึ่งไว้เมื่อสักครู่นะคะอันนี้ขอใส่ในภาชนะใหญ่เลยนะคะเพื่อที่จะได้คนสะดวกค่ะหลังจากที่เราคนให้เข้ากันแล้วนะคะเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะเราใช้พิมพ์ขนาด15 เซนนะคะเราจะใช้ฟอยล์หุ้มพิมพ์ไว้ค่ะเพราะว่าเราจะอบแบบรองน้ำนะคะเราหุ้มฟอยล์ไว้เพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าพิมพ์เค้กได้ค่ะ แต่
จากนั้นก็เทส่วนผสมของชีสเค้กรสช็อกโกแลตนะคะใส่ลงไปด้านล่างค่ะจากนั้นก็เทชีสเค้กรสชาติปกติลงไปค่ะด้านบนค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำน้ำร้อนมาใส่ถาดค่ะเราจะอบแบบรองน้ำนะคะโดยการใส่น้ำร้อนลงไปในถาดค่ะหลังจากนั้นเราจะทำการอบ2ครั้งนะคะ160องศานาน20นาทีแล้วก็120องศานาน60นาทีค่ะแล้วแต่ไฟของใครด้วยนะคะค่ะเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ15นาทีให้เขาอุ่นๆหน่อยค่ะอันนี้หลังจากที่เราพัก15นาทีแล้วนะคะเราแกะออกจากพิมพ์ค่ะได้ก้นเนียนๆแบบนี้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็จะใส่ตู้เย็นไว้เราจะตัดตอนที่เค้กเย็นนะคะค่ะอันนี้เค้กหลังจากที่เรานำเข้าตู้เย็นไปประมาณ3ชั่วโมงนะคะที่ขาวๆก็คือเราโรยน้ำตาลโดนัทไอซิ่งนะคะใครจะไม่โรยก็ได้นะแล้วแต่ความชอบค่ะเดี๋ยวเราลองมาตัดชิมกันค่ะเนื้อเค้กนุ่มมากๆค่ะเวลาตัดลงไปนี่รู้สึกได้เลยนะคะค่ะน่าทานแบบนี้เลยนะคะเป็นชีสเค้ก2รสนะคะรสช็อกโกแลตกับรสธรรมดาเรามาชิมกันเลยค่ะเนื้อเค้กนุ่มมากๆค่ะแล้วก็รสชาติละลายในปากนุ่มละมุนมากหวานน้อยนะคะไม่หวานมากได้รสชีสปกติแล้วก็รสชีสที่เป็นช็อกโกแลตนะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ